ครับคุณนโมตนะครับพบกับตอนที่4ของฝึกเป่าฮาร์โมนิก้ากับนโมตนะครับนี่เราจะมาเรียนรู้เทคนิคอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการเป่าฮาร์โมนิก้านั่นคือการเบนดิ้งหรือการดูดเพื่อให้เสียงต่ำลงขึ้นเสียงนะครับอย่างตัวอย่างที่ผมได้เป่าช่วงหัวคลิปไว้เมื่อกี้นะครับก็สำหรับวิธีเบนดิ้งเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเรียนรู้วิธีเป่ามันจะเป็นการลักษณะเป่าหรือดูดให้เสียงมันต่ำลงลักษณะนี้นะครับครับก็คือให้เสียงมันต่ำลงไปครึ่งเสียงจะใช้การเวลาเราดูดเข้าให้เราม้วนลิ้นนะฮะม้วนลิ้นงอเข้าลักษณะนี้นะครับมันจะทำให้เสียงมันต่ำลงครับลองฝึกตามดูมันค่อยๆดูแล้วก็ม้วนลิ้นเข้านะครับซึ่งการดูดแบบเบนดิ้งจะทำได้ง่ายในระดับช่องเสียงต่ำๆนะครับช่อง1 2 3 4ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมมีในบทหัดให้ฝึกเริ่มจากฝึกดูดเบนดิ้งช่องที่1ก่อนนะครับม้วนลิ้นเข้านะครับแล้วก็ช่วงนี้ลิ้นจะดึงต่ำลงทำให้เสียงมันต่ำลงนะครับแล้วก็ลองเบนดิ้งช่องที่2โดยการดูดเข้าเช่นเดียวกันนะครับนี่คือช่องที่2นะแล้วก็ลองไปดูช่องที่4นะครับช่องที่5ครับลองค่อยๆฝึกดูนะครับเป็นการซึ่งเทคนิคการเบนดิ้งนี้จะใช้เยอะในการเป่าเพลงต่างๆนะครับทำให้เพลงดูน่าฟังมากขึ้นแล้วก็ลองเอาไปฝึกหัดเพลงช่วงต้นคลิปไปฝึกดูนะครับเป็นเพลงท่อนอินโทรของเพลงดอกไม้พฤษภาซึ่งผมนำมาอะแดปใช้กับเมาส์แกนหรือฮาร์โมนิก้านะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีละสเต็ปนะฮะเริ่มจากขออภัยนะอะไรนะเริ่มจากเป่าช่องที่4ก่อนเป่าช่อง4 2ที2ครั้งแล้วก็ดูดเข้า1ครั้งแล้วก็เป่าช่องที่5อีกรอบหนึ่งนะครับ2เที่ยวฝึกเล่นไวบราโต้ใช่ไหมครับแล้วก็ดูช่องที่5โดยใช้ทักษะการเบนดิ้งดูช่องที่5แล้วก็เป่าออกครับแล้วก็ดูดเข้าอีกทีนึงกระเป๋าออกแล้วก็มาดูช่องที่4ใช้การเบนดิ้งนะครับเดี๋ยวจะเป่าแบบต่อเนื่องให้ดูนะครับท่อนส่งจะเป็นดูดเข้าช่องที่4ก็เป่าออกช่องที่5นะครับ2เที่ยวแล้วก็มาเป่าช่องที่4อันนี้คือรอบแรกแล้วก็รอบที่2ก็เล่นเหมือนกันนะครับเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆสำหรับการฝึกเป่าฝึกดูดแบบเบนดิ้งนะครับลองฝึกดูทำให้เพลงเราน่าฟังขึ้นเยอะนะฮะสังเกตเทคนิคง่ายๆก็คือแค่ม้วนลิ้นเข้านะครับแล้วก็หาตำแหน่ง
ของเมาส์แกนกับปากเราให้ดีนะครับม้วนลิ้นงอลงนะครับแล้วก็จะได้เสียงที่เราต้องการนะครับไงก็ลองฝึกกันดูครับสำหรับตอนที่4นี้ขอตัวไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวพบกับตอนที่5เร็วๆนี้จะนำเอาเพลงอินโทรเพลงนี้นะครับสำหรับเพลงดอกไม้พฤษภาไปฝึกเล่นกับกีตาร์นะครับว่าการเล่นกับกีตาร์แล้วก็เป่าเมาส์แกนไปด้วยฝึกกันยังไงครับรอคอยติดตามครับผม